ราฟคอยาวเราก็เลยต้องให้ต้นไม้ที่ยาวๆแบบนี้ อืมคอมันยาวมากๆเลยอ่ะ พี่โอรู้ไหมว่ายีราฟอะหัวใจยีราฟอะจะใหญ่มาก เพราะว่าหัวมันอยู่สูงมากแล้วหัวใจมันอยู่ที่ตัวมันก็เลยต้องฉีดสูบเลือดให้มันขึ้นไปถึงหัวได้ไง ยีราฟเนี่ยเขานอนกันแค่วันละ2 นาทีถึง2 ชั่วโมงเองนะพี่โอ ฮะ จริงเหรอพี่ปุ๊กทำไมมันนอนน้อยขนาดนั้นน่ะ พี่กุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกัน นอนแค่2 นาทีถึง2 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วลิ้นของยีราฟอะยาวมากเลย ยาวถึง 45 ถึง 47 เซนติเมตรเลย โอ้โห แล้ววันหนึ่งเนี่ยยีราฟเขาก็จะกินข้าวเยอะมากเลย กินถึง 20 ถึง 30 กิโลกรัมเลยแหละ โอ้โห เห็นตัวแค่เนี้ย กินเก่งมากเลยอ่ะพี่ปุ๊ก ใช่ สงสัยไปกินเพื่อให้คอมันยืดขึ้นใช่ไหม